บ๊ายบายบ๊ายบายพัดลมเป่าแผลดีเนาะให้เร็วเนาะเผ็ดนะเผ็ดไหมเผ็ดไหมครับ หมาดูหมามองหมดเลยเล่นกินเผ็ดได้แล้วอ่ะ3 ขวบกินมาม่าต้มยำกับป๊าป๊ามาม่าได้แล้ว